คุณเคยรู้สึกว่าโลกนี้มันช่างหนักและชีวิตกำลังกดทับคุณอยู่บ้างไหมคะทุกก้าวที่เดินไปมีแต่ความสับสนทั้งที่อยู่ท่ามกลางผู้คนแต่ทำไมถึงได้รู้สึกโดดเดี่ยวขนาดนี้สวัสดีค่ะนัดอยู่ดีๆดูแลอารมณ์จัดการตัวเองในชีวิตประจำวันค่ะเมื่อไม่นานมานี้มีคุณผู้หญิง3 คนนะคะทักนัดเข้ามาในเวลาไล่เลี่ยกัน แต่ละคนเนี่ยรู้สึกเหนื่อยสับสนทรมานกับสิ่งที่พวกเธอต้องเผชิญอยู่คุณเอรู้สึกอยากจะทิ้งทุกอย่างแล้วก็หนีไปอยู่เมืองเล็กๆคุณบีไม่อยากจะกลับไปมีความรู้สึกมืดดำที่เคยดิ้นหลุดมาได้อีกแล้วแต่ตอนนี้เธอก็เริ่มมีอาการเบิร์นเอาท์กลับขึ้นมาอีกครั้งคุณซีเพิ่งกลับไปทำงานประจำหลังจากลาคลอดมานานเธอถูกคาดหวังจากภาระในหน้าที่การงาน พอเลิกงานกลับบ้านก็ถูกคาดหวังว่าจะต้องทำหน้าที่แม่และภรรยาได้ไม่มีที่ตินะคะเรื่องราวทำนองนี้คุณฟังแล้วรู้สึกคุ้นๆบ้างไหมคะความจริงก็คือถ้าคุณกำลังรู้สึกเหนื่อยสับสนพยายามจนรู้สึกท้อใจไปหมดคุณไม่ใช่คนเดียวที่รู้สึกแบบนี้หรอกค่ะใครต่อใครต่างก็เคยจะต้องผ่านประสบการณ์ความรู้สึกแบบนี้ด้วยกันมาทั้งนั้นตัวนัทเองก็เคย มันเป็นความรู้สึกแบบที่พวกเราจะต้องเจออยู่แล้ว และเพราะว่าพวกเราเคยผ่านประสบการณ์ทำนองนี้มาก่อน มันก็เลยทำให้เราเข้าใจความสำคัญของการมีเมตตา พวกเราแต่ละคนต่างก็มีสิ่งที่ต่อสู้อยู่ พวกเราแต่ละคนต่างก็พยายามในแบบของตัวเองบนวิถีทางของตัวเองอยู่ ดังนั้นเราจึงควรใจดีกับคนอื่น แต่เหนือสิ่งอื่นใดเราจะต้องไม่ลืมใจดีกับตัวเองด้วย วันนี้อยู่ดีๆคุยกันเรื่องนี้ค่ะเอบอกนัดว่าไม่ว่าไปที่ไหนก็รู้สึกว่าไม่ใช่ที่สำหรับเรา ไปทำงานก็ร้องไห้ แต่จะกลับบ้านก็ไม่ได้ เหมือนชีวิตลอยผ่านไปเฉยๆ โดยที่เราแก้ไขอะไรไม่ได้เลย อยากจะหลบอยู่แต่ในห้องหรือไม่ก็หนีไปไกลๆ ไปอยู่เมืองเล็กๆ เดินเล่นร้านหนังสือ ถ้าคุณกำลังรู้สึกในทำนองนี้อยู่นะอยากจะบอกคุณว่ามันโอเคมากเลยที่คุณจะรู้สึกอย่างที่คุณรู้สึกถ้าเสียใจก็ยอมรับว่าตัวเองเสียใจถ้าเหนื่อยก็ยอมรับว่าตัวเองเหนื่อยถ้าสับสนก็ยอมรับว่าตัวเองสับสนแค่อนุญาตให้ตัวเองรู้สึกอย่างที่มันเป็นโดยที่ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเพิ่มเติมลงไปแล้วก็ไม่ต้องพยายามต่อต้านว่าตัวฉันไม่ควรรู้สึกแบบนั้นไม่ควรรู้สึกแบบนี้ แค่อนุญาตให้ตัวเองรู้สึก ถ้าน้ำตามันจะไหลก็ปล่อยให้มันไหลออกมา แค่เลือกสถานที่ที่มันปลอดภัย ให้คุณสามารถปล่อยน้ำตาของคุณให้มันไหลได้ โดยที่จะไม่มีใครตัดสินคุณ แล้วก็ปล่อยให้น้ำตาไหลออกมาให้พอ ความรู้สึกก็มีประโยชน์ในแบบของมันค่ะ มันช่วยชี้ให้เราเห็นว่าตอนนี้อะไรคือสิ่งที่เราควรให้ความสำคัญ ชีวิตมันสามารถมองได้จากหลายแง่มุมนะคะ เราสามารถมองชีวิตในแง่ของร่างกายอารมณ์ตรรกะแล้วก็จิตวิญญาณก็ได้เหมือนกัน เวลาที่เราติดอยู่ในพายุหมุนของอารมณ์มานานเกินไป หรือว่าใช้สมองมีหลักการและเหตุผลเป็นคนที่ตรรกะเยอะมากๆจนสมองเหนื่อยสมองล้าไปหมดแล้วเนี่ยมันจะเป็นการใช้งาน2ส่วนนี้มากเกินไปจนเสียสมดุลนะคะ พอเป็นแบบนี้เราก็สามารถดึงอีก2ส่วนนี้มาใช้ให้มากขึ้นเพื่อดึงสมดุลกลับมาได้ค่ะนั่นก็คือทางร่างกายแล้วก็ทางด้านจิตวิญญาณค่ะสำหรับด้านร่างกายนะคะเวลาที่เราใช้ใจของเราเยอะๆเนี่ยใจของเราก็จะเป็นทุกข์เวลาที่เราใช้สมองมากๆเนี่ยสมองหยุดคิดไม่ได้แถมสิ่งที่คิดได้ก็มีแต่เรื่องลบๆแล้วก็คิดไปก็มองไม่เห็นทางออกอยู่ดีนะคะเวลาที่เป็นแบบนี้ให้เราย้ายโฟกัสค่ะให้เราย้ายโฟกัสจากที่โฟกัสแต่อารมณ์โฟกัสแต่ความคิด มาเป็นการโฟกัสที่ร่างกายค่ะพาตัวเองออกไปขยับทำให้ร่างกายของเราออกเหงื่อแล้วก็ปลุกพลังความสดชื่นของเราขึ้นมาเวลาออกกำลังกายเราทำให้สมองได้หยุดพักจากการคิดมากค่ะพอเราขยับร่างกายสมองต้องเปลี่ยนมาโฟกัสจากการคิดวนคิดซ้ำเป็นการโฟกัสที่การเคลื่อนไหวแทนสมองก็เลยได้หยุดพักจากการคิดไม่จบไม่สิ้นค่ะอีกอย่างการออกกำลังกายจะไปกระตุ้นการผลิต BDNF ให้มากขึ้น BDNF เป็นโปรตีนที่เป็นอาหารในการสร้างเซลล์สมองค่ะพูดง่ายๆก็คือการออกกำลังกายช่วยให้สมองได้พักแถมยังบำรุงสมองไปในตัวเพราะว่ามันไปกระตุ้นการสร้างอาหารเพื่อเลี้ยงสมองค่ะ
ออกกำลังกายแล้วสมองก็เลยปลอดโปร่งแจ่มใสหัวแล่นสมองแล่นเป็นอย่างดีนั่นเองค่ะแต่แน่นอนว่าถ้าคุณอยากจะเติมพลังงานดีๆให้กับร่างกายของตัวเองมากกว่านี้แล้วก็อย่าลืมกินผักผลไม้ให้หลากหลายกินอาหารปรุงสุกลดอาหารอุ่นซ้ำลดอาหารแปรรูปก็จะช่วยเติมพลังงานชีวิตดีๆให้กับร่างกายของเราได้ค่ะส่วนการดูแลตัวเองทางด้านจิตวิญญาณเนี่ยก็จะต้องดูก่อนว่าแล้วตามปกติคุณมีการดูแลตัวเองตรงส่วนนี้ยังไงค่ะคือบางคนก็อาจจะเป็นสายไหว้พระสวดมนต์มีชั่วโมงอธิษฐานหรือว่าทำกิจกรรมอื่นๆเนาะหรืออย่างตัวนัทเองเนี่ยก็จะเป็นสายนั่งสมาธิแล้วก็เขียนบันทึกค่ะเวลาที่นัทเจอเรื่องยากลำบากเกิดอารมณ์ที่มันย่อยยากๆเกิดขึ้นในตัวเองเนี่ยนัทก็จะทำการยกระดับความเข้มข้นของสิ่งที่นัทปฏิบัติอยู่แล้วนะคะจากเดิมที่ปกตินั่งสมาธิแค่วันละ1 รอบก็จะเพิ่มมาเป็นการนั่งสมาธิเช้าเย็นแล้วก็เพิ่มการฝึกหายใจลงไปอย่างการเขียนบันทึกเนี่ยที่ปกติก็จะเขียนง่ายๆสั้นๆ3 นาทีถึง 5 นาทีก่อนนอนเนี่ยเราก็จะมีเซสชั่นพิเศษเป็นการเขียน journal แบบจริงจังนะคะนัดทำชุดคำถามสำหรับการขุดค้นลงไปในตัวเองก็จะทำการเขียน journal ตัวนี้ซึ่งมันก็ต้องใช้เวลาค่ะ2 ชั่วโมงถึง 4 ชั่วโมงนะคะคือเขียนไปขุดลึกลงไปข้างในตัวเองจนไปเจอถึง root cause นะคะต้นตอของปัญหาที่จะแบบปลดปล่อยเราออกมาได้เวลาที่เขียน journal ตัวนี้เสร็จเนี่ยนัทจะรู้สึกโล่งมากนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เราเห็นต้นตอแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลของปัญหาทั้งหมดที่เราเผชิญอยู่มันจะเหมือนกับการไปออกศึกอะค่ะไปรบกับตัวเองแล้วเรารบชนะกลับมาแล้วเราก็ได้บทเรียนที่มีค่ากลับมาเป็นของรางวัลด้วยบทเรียนนี้เองนะคะที่ทำให้เราได้เกิดการเรียนรู้แล้วก็เติบโตค่ะส่วนสุดท้ายที่นัทคิดว่าสำคัญมากเลยนะคะก็คือการแบ่งปันเรื่องราวของเราออกไปค่ะในภาษาอังกฤษจะมีคำว่า vulnerable ที่แปลว่าเปราะบางนะคะการที่เรายอมเปิดใจยอมเผยเรื่องราวด้านที่เปราะบางของเราออกไปเนี่ยมันไม่ได้ช่วยแค่ตัวเรามันไม่ได้ช่วยแค่ในแง่ว่าแบบเราได้ยกภูเขาออกจากอกนะแต่ว่ามันเป็นการช่วยคนอื่นๆที่มีปัญหาคล้ายคลึงกันใกล้เคียงกันกับเราด้วยเหมือนกันค่ะก็อย่างที่บอกไปว่าจริงๆแล้วพวกเราทุกคนต่างก็พยายามด้วยกันอยู่ทั้งนั้นนะคะเวลาที่มีคนยอมแบ่งปันเรื่องราวด้านที่ไม่ได้สวยงามนักของตัวเองออกไปเนี่ยมันเป็นการช่วยพวกเราทุกคนค่ะเนื่องจากว่าวิธีการดูแลตัวเองบนโลกนี้มันมีเยอะมากเลยนะคะแล้วมันก็ไม่ได้มีวิธีการไหนเป็นวิธีการที่ดีที่สุดหรอกค่ะมีแค่วิธีการที่เหมาะสมที่สุดสำหรับตัวคุณเท่านั้นแล้วมันก็โอเคหมดแล้วนะไม่ว่าจะเป็นเล่นโยคะวาดรูประบายสีพบนักบำบัดปรึกษา ChatGPT เปิดไพ่กับหมอดูไปเดินเล่นริมทะเลกินแก้เครียดหรือว่าดื่มน้ำสกัดเย็นค่ะตัวคุณเองย่อมรู้ดีที่สุดว่าคุณชอบแบบไหนและวิธีการไหนที่ได้ผลที่สุดสำหรับคุณค่ะการดูแลตัวเองเป็นเรื่องพื้นฐานนะคะเป็นรากฐานสำคัญที่จะทำให้เรามีพลังกายพลังใจเอาไว้ไปใช้ทำสิ่งสำคัญในชีวิตของเราค่ะเวลาที่เรามีรากฐานหนักแน่นเนี่ยถึงจะเจอศึกหนักถึงจะเจอพายุผ่านเข้ามาถึงจะเจอวันร้ายๆเราก็จะมีฐานที่มั่นให้เรากลับไปนะคะมีกิจกรรมการดูแลตัวเองพื้นฐานที่จะช่วยเรียกคืนสติของเราให้คืนกลับมาแทนที่เราจะหวั่นไหวไปกับสถานการณ์หรือว่าเต้นไปกับใดๆก็ตามที่เข้ามากระทบเนี่ยเราจะนิ่งเราจะสามารถกลับมาอยู่กับตัวเองได้แล้วเราก็เลือกที่จะตัดสินใจดีๆได้นะคะโดยที่ไม่วู่วามหรือว่าทำอะไรไปตามอารมณ์ค่ะแล้วคุณล่ะคะในวันที่เจอเรื่องร้ายๆมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงเพื่อดึงตัวเองให้คืนกลับมาเขียนมาเล่าให้ฟังตรงช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะนัดจะรออ่านอยู่ค่ะขอบคุณที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันขอบคุณที่ติดตามรับชมอยู่ดีๆ Live Well อย่าลืมว่าคนสร้างสรรค์ใช้ชีวิตสร้างสรรค์ไม่มีใครที่ต่อสู้แต่เพียงลำพังทุกคนต่างก็พยายามในแบบของตัวเองทั้งนั้นใจดีกับคนอื่นได้ก็อย่าลืมใจดีกับตัวเองด้วยนะคะดูแลตัวเองทุกท่านสวัสดีค่ะ